สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่799ทำนายทายทักนะคะคราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตา12ราศีนะคะเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายได้ใช้ไพ่12เรือนนะคะมาทำนายการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องทั่วๆไปรอบๆตัวของทั้ง12ราศีนะคะในช่วงที่คุณเปิดดูนะพฤษภามิถุนาเนี่ยเช็คได้เลยเริ่มเปิดดูช่วงไหนก็สามารถเช็คได้เลยนะคะในที่นี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาคมถึง15มกราคมนะคะราศีนี้จะเป็นธาตุไฟนะคะช่วงนี้นะคะชาวราศีธนูเนี่ยนะรู้สึกว่าจะบางทีก็มีเรื่องที่ต้องผิดหวังนะมีความผิดหวังอย่างรุนแรงด้วยนะแต่โดยชะตาของชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นคนที่มีสติแล้วก็อาศัยว่ามีความสุขในครอบครัวบ้างคือคนในครอบครัวนะให้ความหรือเป็นกำลังใจในบางอย่างนะที่สามารถที่จะพูดคุยนะในเรื่องปัญหาต่างๆในครอบครัวได้นะคะในบางท่านอาจจะเป็นคนที่ใฝ่ธรรมะนะหรือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการช่วยเหลือในกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะนะการเงินของชาวราศีธนูก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะเงินที่หวังอาจจะได้นะสมหวังอยู่นะในบางท่านอาจจะหมุนเงินแต่ก็พอนะคะพอใช้ได้แล้วก็เงินที่หวังมีโอกาสได้นะคะโชคลาภนี่ยังไม่มีนะคะโชคลาภไม่ควรจะเสี่ยงนะคะนะคนช่วยเหลือหรือไหว้วานเนี่ยเป็นธุระเนี่ยนะมีนะคะพร้อมที่ช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่จะใช้ไหว้วานเป็นธุระทำโน่นทำนี่ให้เขาก็ยินดีที่จะช่วยนะคะส่วนเพื่อนฝูงก็เป็นอะไรที่ดีๆอยู่นะคะเหมือนกับว่าเขามีความสุขเหมือนกับว่าเขาเอาเรื่องที่เขาต้องมีความรับผิดชอบอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ตำแหน่งการที่ยิ่งใหญ่หรือมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะที่เขามีความภาคภูมิใจมาคุยหรือมาปรึกษานะมาเล่าให้ฟังนะคะหรืออาจจะมีการมอบหมายแต่งตั้งอะไรให้สำหรับเขานะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาเอามาคุยให้กับมาปรึกษาหรือมาพูดคุยนะคะกับชาวราศีธนูนะคะส่วนญาติพี่น้องก็ยังไม่แน่นอนนะมีอะไรหลายๆอย่างที่เขามีความตั้งใจอาจจะกำลังดำเนินการคิดฝันที่จะทำอะไรสักอย่างเริ่มที่จะลงทุนอะไรดีไหมอะไรประมาณนี้ที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะสำหรับเรื่องญาติพี่น้องนะความสุขทั่วไปของคุณนะความสุขของคุณนะคุณชอบที่จะไปหาความสงบหรือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปหาธรรมะอะไรประมาณนี้นี่คือความสุขทั่วๆไปของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะคนรักหรือคู่ครองนะคะหรือสามีภรรยาก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะอยู่ในครอบครัวก็มีความสุขเนี่ยมีความอบอุ่นอยู่ในครอบครัวอยู่นะคะสำหรับคนรักหรือคู่ครองหรือสามีภรรยานะมันก็เป็นอะไรที่มีความสุขอยู่ในครอบครัวอยู่แม้ว่าเจ้าชะตานะอาจจะมีเรื่องที่ต้องผิดหวังหรือมีปัญหาเข้ามานะหรืออาจจะเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะการเดินทางก็เดินทางไปได้โดยดีสวัสดิภาพแล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะแต่ว่าผู้อุปถัมภ์นี่ค่อนข้างจะแย่หน่อยนะเข้าไปหาไม่ได้นะช่วงนี้นะผู้อุปถัมภ์ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่นะคะสำหรับผู้อุปถัมภ์นะคะส่วนการงานนะคนที่หางานก็คงจะต้องรอไปก่อนนะคะหรือบางท่านที่ทำงานอยู่นะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับงานนะแล้วก็รอเพื่อที่จะหางานใหม่จริงๆงานที่ทำนะมันก็เป็นอะไรที่ดีๆอยู่แต่ว่าคุณก็มีความผิดหวังในงานนั้นนะเหมือนกับว่ามันไม่เป็นตามที่คุณคิดนะคุณคิดว่างานของคุณมันจะออกมาได้ดีแต่ว่าผลงานของคุณคิดว่ามันจะดีแต่คนที่มองคุณหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่า
คนที่มีตำแหน่งที่เหนือกว่านะเขาก็ยังไม่เป็นที่พอใจเขามันทำให้คุณต้องรู้สึกว่าผิดหวังหรือมีความเครียดเข้ามานะคะแต่ว่าคุณก็ได้กำลังใจกับครอบครัวนะคะแล้วก็ทำงานอย่างมีสตินะแม้ว่าคุณคิดอยากจะหางานใหม่อยู่ก็ตามแต่ตอนนี้คุณก็ต้องรอไปก่อนหรือคนที่รองานนะหางานตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะคะนะแล้วก็คนที่จะลงทุนก็สามารถลงทุนได้ช่วงนี้นะคะสามารถค้าขายหรือว่าลงทุนไปได้หรือคนที่ทำกิจการไปแล้วก็ดีอยู่นะคะช่วงนี้เป็นอะไรที่ดีแม้ว่าจะมีการผิดหวังบ้างนะคะหรืออาจจะเป็นกิจการภายในครอบครัวเข้าไปได้ดีอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะบางท่านนะเหมือนกับว่าคนรักนะเหมือนกับมีความสุขแต่ว่าบางท่านนะอันนี้สำหรับบางท่านนะอาจจะมีความรู้สึกว่าคนรักเนี่ยไม่ค่อยจะใส่ใจคุณเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะพูดคุยได้นะทำให้คุณมีความเครียดแต่เริ่มต้นที่จะมาเคลียร์หรือพูดคุยกันได้อยู่นะคะหรือคนที่คิดแบบว่าอาจจะตัดสินใจหันหลังให้กันนะแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ได้ดีอยู่นะคะสำหรับบางท่านนะที่หมายความว่าหันหลังให้กันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีได้นะคะส่วนสุขภาพก็ต้องรีบไปรักษานะคะคือตัดสินใจที่จะต้องไปรักษาแล้วนะหาแพทย์พบแพทย์พบหมอเพื่อจะรักษานะบางท่านอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะไอ้ความเครียดที่เข้ามาเนี่ยนะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัวหรือการเงินนะก็จะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะในชาวราศีธนูนะคะหรือคนรักอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้เหมือนกับว่าไม่ใส่ใจเหมือนบางครั้งนะในอารมณ์ของชาวราศีธนูเหมือนกับถูกคนรักทอดทิ้งไม่สนใจใยดีแต่จริงๆแล้วเขายังยังรักครอบครัวอยู่นะคะอันนี้มันจะเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ผ่านไปนะคะอันนี้เราจะมาสรุปนี่เป็นยังไงบ้างนะคะจริงๆแล้วชาวราศีธนูเหมือนกับมีความสุขอยู่นะในครอบครัวก็มีความสุขอยู่แม้จะมีปัญหาบ้างนะบางท่านอาจจะเหมือนกับคนรักไม่ใส่ใจนะไม่ใส่ใจเหมือนคนรักทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวนะจริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรที่ดีๆต่อกันอยู่นะคะคนรักก็เป็นอะไรที่มีรักครอบครัวอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดีอยู่นะหรือคนที่จะลงทุนนะก็ลงทุนได้อยู่นะแต่ผู้อุปถัมภ์นี้เข้าไปพบไม่ได้เลยนี่มีปัญหานะคะเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือปัญหาติดขัดหลายๆได้การเงินเขาด้วยนะคะผู้อุปถัมภ์เนี่ยอาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะส่วนการงานก็ต้องรอไปก่อนนะยังไม่ได้หรอกที่สมัครไว้ก็คงจะยังไม่ได้นะคะโชคลาภนี่ก็แล้วใหญ่เลยยิ่งไม่มีนะคะช่วงนี้ถ้าลงทุนไปมันขอโทษทีถ้าเกิดเสี่ยงไปมันอาจจะไม่คุ้มทุนนะคะแต่ว่ายังไงชาวราศีธนูก็มีความเครียดนะมีความผิดหวังเข้ามานะจะมีความผิดหวังหรือความเครียดเข้ามาอาจจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะโอเคนะคะอันนี้ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีธนูไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ